สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมารีวิวขอโทษทีนะคะเผอิญเมื่อกี้โทรศัพท์มันพึบไปนะคะ ก็อาจจะเห็นนะนี่เลยนะคะโอเคนี่นะคะก็จะเป็นถุงนี้นะคะนี่ถึงแล้วเขาก็แถมแบบเป็นลูกอมอุลตร้าแมนมาแต่ว่าเราจะกินแล้วนะเพราะว่านี่คลิปที่3แล้วของคลิปที่แล้วมันเสียเรามาดูคลิปที่กันเลยดีกว่าคือชอบมากๆเลยกระแดงเป็นของยูนิคค่ะ490 บาทนะคะเจอไอ้นี่ด้วยทองของไอบลูมอะแต่ว่าเกินงบก็เลยซื้อมาขาไก่คืออยากได้ขาไก่ด้วยแหละเดี๋ยวแกะกันเดี๋ยวมาแกะกันเลยโอเคค่ะมาแกะกันเขาห่อเราแบบงงมากแบบนึงนะได้แล้วค่ะนุ่มกว่าเลยแป๊บนะโอเคค่ะนุ่มมากเลยอ่ะแต่นุ่มเหมือนหอยสังนะนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มมากคือมันไม่มีตำหนินะคะซื้อมาแบบของมือหนึ่งเลยนะกลิ่นแบบขนมปังย่างไงไม่รู้อะเดี๋ยวเรานะคะจะมานับกันว่ามันสโลเท่าไหร่1 2 3 1 2 3 3 1 2 3 4อ้าวอะไรกันเนี่ย1 2 3 1 2 3แบบช้าๆนะ1 2 3คือเราชอบปิดด้านหลังมากๆเลยด้านหน้าก็ด้วยเราจะให้ดูตัวแพ็กเกจนะคะเราชอบมากเลยเข็ดนี่นะคะคือแบบกว่าจะใส่ได้ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนุ่มมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะ บ๊ายบาย กับข้าไก่แล้วก็ลูกอมนะคะ ขอไม่ชิมให้ดูนะ บ๊ายบาย